วันนี้เข้าไปฮะอยู่กับอิงฟ้าชาลอตสวัสดีค่ะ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 ปี2025ของอิงฟ้ากับชาลอตของอิงหลอดเนอะผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่พวกคุณเนี่ยเดินทางออกไปรักและก็รับความรักจากคนทั่วโลกเลยแล้วก็มันเป็นกลายเป็นหัวข้อรูปถ่ายที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ในเดียวไมเซลนะครับหนังสือที่ใครครับนี่ท่านผู้ชมครับวันนี้ทำแบบ beauty blogger ค่ะเสียงเหรอใช่ไหมพี่โจวิจัยให้เรียกเวรทั้งสองคนอีกจริงเช่นกันค่ะเอาย่างเอาเลยค่ะเป็นรูปนี้ที่หนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นที่สุดของตัวเองในช่วงณเวลานี้เพราะว่าอันนี้เป็นภาพที่เรากลับมาจากอินโดนีเซียจากการประกวด MGI ครับแล้วก็เป็นรูปที่แฟนคลับถ่ายซึ่งณตอนนั้นก็คือเราจำได้เลยว่ายังคิดอยู่ว่าคนหนึ่งคนอ่ะมันรับ รับดราม่าหรือว่ารับเรื่องราวหนักๆไว้กับตัวเองอ่ะมันหนักมากจนบางทีแบบช่วงนั้นคือสติสตางค์คือหายไปเลยจนบอสเดินมาบอกกับพี่สาวหนูว่าน้องเธอน่ะจะต้องไปกินยารักษาแล้วนะเพราะว่าหนูแบบพูดไม่รู้เรื่องเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองหลุดไปเลยมันเหมือนหลายเรื่องทั้งเรื่องการประกวดทั้งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนแล้วก็จำได้ว่ากลับมาจากสนามบินก็พยายามยิ้มพยายามอะไรเงี้ยแต่ข้างในก็คือมันก็ยังคงเศร้าอยู่จนเรามาเห็นแบบแฟนคลับที่เยอะมากคือเขาใช้คำว่าแบบสนามบินแตกคือมันเยอะมากจนเราทุกคนก็มองตาเราหรือว่าเห็นเราเขาก็รู้เลยว่าเราอะไม่ไหวครับแต่พยายามแบบเชียร์อัพเราพยายามแบบให้กำลังใจส่งสายตาที่เรารู้สึกว่าเขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงและนี่คือเป็นรอยยิ้มแก้มขีดแก้มแรกแบบแก้มขีดแรกของเราในวันนั้นที่เรารู้สึกว่าเวลาเรายิ้มเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันยิ้มได้เพราะเขาเลยนะเพราะพวกเขาเลยนะตอนนั้นเพราะตัวเราเองอะไม่สามารถที่จะพาให้ตัวเองแบบยิ้มได้สุดแล้วแก้มขีดมันขึ้นได้ขนาดนี้เห็นฟัน32ซี่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยให้แคปชั่นภาพนี้ว่าเป็นรอยยิ้มของสวายซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ตราตรึงในใจหนูอยู่จนถึงณทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นเราก็ยังเห็นอิงฟ้ารูปยิ้มแบบอย่างเงี้ยเยอะๆจากกล้องของแฟนคลับอยู่หลายๆครั้งนั่นหมายความว่ามวลการไปเจอสิ่งที่เห็นด้วยตาหรือเสียงของแฟนคลับที่ส่งให้ได้ยินมันทำให้คุณแฮปปี้สุดๆใช่เพราะจริงๆคือวันนั้นอะอันนี้คือไม่เคยเล่าที่ไหนนะอยู่บนเครื่องหนูแอบดิ้งแอลกอฮอล์ด้วยพอหนูแบบมูดหนูไม่ได้เลยแล้วเราก็คิดว่าเราต้องเอาอะไรสักอย่างมาทำให้เราแบบเฮ้ยฮึบขึ้นมาหน่อยพอกลับกลายเป็นว่าพอลงมาจากไอเนี่ยมึนหนักกว่าเดิมคือมันเหมือนตัวเองมันหลุดไปไหนเราไม่รู้เพราะว่าเหมือนมันเจอหลายเรื่องเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาถึงเนี่ยภาพสิ่งที่ฮิวเราได้ตอนนั้นน่ะไม่ใช่แอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราด้วยนะแต่มันเป็นพวกเขาที่รอเราอยู่ต่อไปเราไปดูรูปของอีหนึ่งรอยยิ้มซึ่งเขานั่งฟังไปยิ้มไปอยู่ เป็นรูปที่ตัวเองนั่งอยู่บนเซิร์ฟบอร์ดดูพระอาทิตย์กำลังตกที่ภูเก็ตค่ะอันนี้คือน่าจะแบบเพื่อนแอบถ่ายเอาไว้หนูรู้สึกว่ามันคือความสงบที่สวยมากเลยอะมันมีเสียงคลื่นมันมีเสียงแบบเสียงนกมันเป็นพระอาทิตย์กำลังตกแล้วเราก็อยู่กับตัวเองบนเซิร์ฟบอร์ดในทะเลที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเงียบมันสงบมากมันทำให้หนูคิดถึงความแบบเนี้ยตอนอยู่กรุงเทพหรือตอนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถหาความสงบหรือความสวยงามแบบนี้ได้จากที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นรูปที่หนูรู้สึกว่าแค่มองเราก็มีความสุขแล้วอะมองแล้วแบบคิดถึงบ้านคิดถึงเสียงทะเลนั่งคิดกับตัวเองเลื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นรูปที่ชอบมากๆรูปหนึ่งค่ะฉลอดเขียนแคปชั่นว่าอะไรครับความสงบที่สวยที่สุดค่ะแล้วมีโอกาสได้ไปถ่ายอย่างนี้บ่อยไหมไม่เลยก็ถ้าเป็นรูปนี้ก็คือชื่อแคปชั่นว่า Don't forget me นะเป็นคำติดตัวประจำตัวของหนูเวลาที่คุยกับอินเตอร์แฟนเพราะเขาก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่เราพยายามจะสื่อสารพยายามจะคุยอันนี้จะเป็นประโยคที่ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็คือเราจะปิดท้ายด้วยคำว่า Don't forget me นะก็คืออย่าลืมฉันนะคือไม่ได้คาดหวังให้เขาแบบเฮ้ยต้องซัพพอร์ตเราต้องโดเนทเงินอะไรกันมากมายแต่เราแค่รู้สึกว่าคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยและแถมพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์อะไรน้อยมาก
เขารักเราที่ตรงไหนอะเหมือนแบบเขารู้จักเราได้ยังไงเขาซึมซับความเป็นเราหรือรู้จักตัวตนเราอะได้จากอะไรอะไรเงี้ยขอแค่จากอินเตอร์แฟนคือเขาแค่ไม่ลืมกันก็พอในวันหนึ่งที่เราแบบมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้มาประเทศนี้อีกเมื่อไหร่โดยเฉพาะโซนที่ไปไกลกันที่สุดก็คือบราซิลกับเม็กซิโกรูปนี้ถ่ายที่ไหนครับอันนี้เป็นลอนดอนค่ะแล้วก็มีล่าสุดก็คือในทริปนี้ที่รู้สึกร้องไห้เยอะหน่อยก็คือเราพยายามจะสื่อสารว่าจริงๆเรามีเรื่องราวอยากพูดอะเวลาแฟนมีตเยอะมากแหละแต่เราไม่รู้จะพูดยังไงคืออยากแชร์อยากเล่าฉันอยากทักเธอเยอะกว่านี้อยากคุยกับเธอเยอะกว่านี้อยากเข้าไปใกล้เยอะกว่านี้แต่ว่าบางทีมันก็จะติดความแบบเราไม่รู้ภาษาอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาฝึกฝนเรื่องของภาษาของตัวเองด้วยเป็นรูปนี้ค่ะติ๊งเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ใช่ไหมใช่เป็นรูปที่ร้องเพลงอยู่ที่แฟนมีตที่ลอนดอนค่ะครับจริงๆหนูเป็นคนลูกครึ่งอังกฤษอยู่แล้วแหละพ่อเป็นคนต่างชาติเป็นคนอังกฤษแม่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่พี่ฟ้าบอกว่าการที่เราได้ไปโซนยุโรปอ่ะมันไกลเกินความคิดมากๆใครจะไปคิดว่าเราสองคนเริ่มมาจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศแถมยังเป็นยุโรปอีกแล้วมันกลายเป็นทริปที่จบที่ลอนดอนเป็นประเทศของคุณพ่อจากปกติที่เราไปในฐานะแค่ไปท่องเที่ยวเป็นเด็กคนนึงไปท่องเที่ยวแต่รอบนี้เรากลับไปในฐานะศิลปินในบ้านเกิดของพ่อตัวเองอ่ะมันคือแบบ I did it แบบฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคิดในมุมนี้แทนเลยมันโคตรมีความหมายเลยอ่ะใช่ก็เราอยู่ไทยเราทำงานที่ไทยถูกแล้วแต่ว่าอังกฤษอ่ะพ่อเราเกิดที่นั่นอ่ะแต่เราที่เป็นลูกสาวแบบไปในฐานะศิลปินที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับหนูมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกพ่อแกก็บอกว่า so proud of you มากๆอะไรเราบังเอิญเลือกที่เดียวกันด้วยก็เป็นลอนดอนเหมือนกันท่านผู้ชมนี่เขาไม่เห็นรูปกันและกันมาก่อนนะครับต่างคนต่างเลือกบังเอิญว่าอยู่ในโลเคชันดินแดนเดียวกันพอดีชาร์ลอตเขียนข้อความว่าในรูปหนูเขียนว่า2025เด็กคนนี้โตมาท่ามกลางความรักและความภาคภูมิใจของครอบครัวพอรูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปถ่ายที่บันทึกโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในปี 2025 ครับคุณอิงฟ้าจะให้คุณชาร์ลอตถือต่อหรือคุณจะแบ่งภาระคุณชาร์ลอตบ้างให้ไปปิดไว้นั่นแหละดีแล้วเห็นว่าเขาทำเว็บเราเล่นอ่ะรูปถ่ายที่มีความหมายที่สุดในปีนี้ของคุณฟ้าตึ้งรูปนี้เหรอใช่คือจริงๆรูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายที่ทริปที่ฝรั่งเศสครับค่ะก็มันเป็นร้านอาหารที่มันเหมือนเป็นถ้ำแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าหลายชั้นมากแล้วเราก็ไปชั้นล่างๆเลยแล้วมันก็ไม่มีสัญญาณทีนี้มันไม่มีสัญญาณเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเนาะเราก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเฮ้ยน้องถ่ายรูปกันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีช่วงเวลาที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ดีเหมือนกันมันก็ทำให้เราแบบโฟกัสแบบเพื่อนๆในโต๊ะเราหันมาคุยกับทีมงานมากขึ้นหันมาคุยกับน้องมากขึ้นหันมาคุยกับทุกคนแบบมาแชร์อาหารมาอะไรกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าธรรมดาแต่มันมีความพิเศษอยู่ใช่ก็เลยเขาใช้ว่าไม่มีเน็ตเราโฟกัสกันมากขึ้นแล้วทำไมรูปนี้ถึงเป็นรูปที่มีความหมายที่สุดของปีนี้ครับจริงๆหนูได้ถ่ายรูปน้องกันน้อยมากจะเป็นหนูเป็นคนแบบไม่ค่อยเซลฟี่กับคนอื่นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วส่วนมากคือถ่ายแต่ตัวเองอะแล้วรู้สึกว่าพอเลื่อนไปรูปนี้มันน่ารักดีเป็นโมเมนต์ที่มีความหมายใช่แล้วก็แฟนคลับน่าจะไม่เคยเห็นว่าหนูไม่ได้เอามาโพสน้องก็ไม่น่าน้องก็น่าเผลอๆจำไม่ได้ด้วยมั้งเพราะก็ไม่ได้เอามาโพสจำได้ว่าถ่ายแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราสองคนทำงานด้วยกันมาแบบเยอะมากแต่แทบจะไม่มีรูปคู่เลยตอนที่บอกว่าให้เป็นรูปที่แบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแบบรูปด้วยกันที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนหนูยังไล่ดูตั้งแต่รูปแรกอ่ะโหไม่มีเลยอ่ะพี่แบบที่เซลฟี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยอ่ะก็หายากมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยเหมือนเป็นรูปที่แบบเฮ้ยเอามาด้วยหรอไม่มีการแต่งอะไรด้วยที่กดคือตรงนี้ไม่มันแบบมันเรียวมากมันเรียวมากคือมันน่ารักก็แต่ตอนนี้ก็คงได้ถ่ายกันมากขึ้นฉะนั้นโมเมนต์นี้มีความหมายไหมครับชาร์ลอตกับมุมกับกันมีความหมายค่ะรู้สึกว่าส่วนมากเนาะเขาจะถ่ายของเขาเองอะไรของเขาเนี่ยแหละแต่ก็เราก็จะมีถ่ายให้บ้างแต่จะไม่มีที่แบบมาถ่ายด้วยกันมาถ่ายคู่กันมันไม่รู้สิมันรู้สึกแบบถ่ายคู่ด้วยกันได้ปะวะถ่ายเลยดิทำไมอ่ะได้ปะวะทำไมถึงไม่ได้อ่ะความแปลกของคู่เราเป็นอย่างนี้นะคะพี่มันก็เป็นปกตินี่แหละจนหลังๆแต่ทริปนี้เป็นทริปที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรด้วยกันก็ทำก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเกิดรูปที่แบบหยิบมาถ่ายด้วยกันเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นทริปที่แบบว่าเดี๋ยวคนแฟนคลับบอกว่าปารีสทำถึงใช่ไหม
ซึ่งก่อนมาเจอผมคุณสัมภาษณ์หลายรายการก็คงจะต้องถูกถามเรื่องนี้แหละ จัดรายการแรกอีกแล้ว เอาจริงเหรอ ก็เป็นทริปยุโรปที่เรียกว่าสนุกแล้วก็สบายใจที่สุดเลยอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่ามีเวลาได้เที่ยวมากขึ้นด้วยค่ะทำถึงแล้วก็ปกติหนูเป็นคนที่เวลาที่จะมีแฟนมิตรที่ไรอะงานมันจะชอบอัดก่อนหน้านั้นแน่นมาก จนบางทีแบบมีวันเที่ยวแหละแต่ว่าเรามักจะอยู่ห้องนอนคือเซฟเอาเวลาไปนอนแต่ว่าทริปนี้นี่ก็คือถ้าออกได้ก็พยายามที่จะออกกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เคยไปมาทริปนี้น่าจะเป็นทริปที่เราแบบออกไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบกับทีมงานกับน้องกับอะไรเงี้ยมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็สิ่งที่เราได้ไปเห็นด้วยตาเนื้ออย่างเช่นหอไอเฟลกลางคืนเงี้ยมันสวยมากรวมถึงไวน์ที่นู่นก็รสชาติดีเลยเสียดายจังซื้อกลับมาได้แค่นี้พกกลับมาได้แค่นี้มันก็มีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าอีกฝากหนึ่งของโลกอะเนาะมันก็มีอะไรสวยงามที่เขายังไม่พูดประโยคไฮไลท์ผมมาเขียนอยู่หมายถึงความสัมพันธ์ผมมาเขียนไม่อยู่เนี่ยยิงฟ้าพูดว่าพูดคุยกันเยอะขึ้นสบายใจขึ้นก็ไม่แต่ว่าไม่แต่ถ้าทำให้เข้าใจผิดก็พูดกันมากขึ้นไออ้อมแม่น้ำแฟนมือเขาจะเริ่มเห็นปะไม่ได้หนูนึกว่าให้รีวิวทริปไอ้นี่คุณเข้าใจผมใช่ไหมชาร์ลอตเข้าใจแล้วก็เรื่องทริปนี้เนี่ยมันมีความแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นเราก็เลยบอกว่าคือจริงๆอ่ะด้วยระยะเวลาของสัญญาของน้องอ่ะก็คือก็ใกล้แล้วที่อาจจะต้องถึงจุดที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าโอเคทริปนี้ก็คือพยายามจะไม่ใช่แค่ทริปหรอกหลังจากนี้ก็คือถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคก็ควรจะพูดกันมากขึ้นแล้วก็พยายามแบบไม่คิดเยอะอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกได้ว่าน้องเขาก็จะบอกว่าเป็นตัวเองเหรอหมายถึงว่ายิ่งหลังๆมาปล่อยใจมากขึ้นที่เราจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องมีอีโก้ไม่ต้องมีอะไรเหมือนแบบพี่น้องทั่วไปที่เขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่มันก็ทำให้มวลมันดีขึ้นครับเพราะปีที่แล้วที่เราคุยกันน่ะเป็นช่วงที่คุณทะเลาะกันประมาณรอบที่15ด้วยก็ด้วยเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องปารีสยังไม่จบแน่นอนโอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปรูปต่อไปของคุณชาร์ลอตรูปต่อไปเพราะว่าในโจทย์เดียวกันคือโมเมนต์ที่มีความหมายสุดในปีนี้ของชาร์ลอตเลือกรูปอะไรมาหอไอเฟลเป็นรูปหอไอเฟลปารีสเหมือนกันอีกแล้วใช่ที่เรียงไว้นะแล้วก็เป็นลอนดอนนี่เป็นเซกชันปารีสจริงๆมันมีรูปที่อยู่คู่กันด้วยนะแต่หนูหาไม่เจอที่ว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์อะไรเงี้ยมีแค่นี้หนูเขียนว่าเจอกันแล้วนะก็คือเราพี่ฟ้าเคยพูดไว้ช่วงปี2022ก่อนเข้ากองตอนนั้นขึ้นไลฟ์กันกับรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะขออนุญาตพูดชื่อพี่โกโก้อะไรเงี้ยเขาก็อยู่ปารีสแล้วเขาก็หันไปให้เห็นว่านี่คือหอไอเฟลนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยสวยจังแบบอยากเห็นนะมันคือในบัคเก็ตลิสต์ของเราเลยอะไรเงี้ยหอไอเฟลมันอยากเห็นเฉยๆอะไรเงี้ยอยู่ในบัคเก็ตลิสต์อยู่แล้วด้วยใช่อยู่แล้วด้วยค่ะแล้วพี่ฟ้าก็เหมือนอ่านคอมเมนต์บอกว่าพี่ฟ้าพาน้องไปหน่อยสิพี่ฟ้าก็บอกว่าได้สิณเวลานั้นน่ะพี่ใครจะไปคิดว่าแบบจะได้มาปารีสนอกจากว่าจะบินมาเองอะไรเงี้ยจนได้มาเจอของจริงตอนกลางคืนไฟจังหวะกระพริบแล้วตอนอยู่ด้วยกันคือแบบหนูลืมไปเลยว่าบนเรือมันมีใครบ้างหนูแค่แบบว่าพี่แบบในใจคือเรามาถึงตรงนี้แล้วว่าแบบกอดแบบโคตรดีใจอ่ะที่แบบจากคำพูดที่เราคุยวันนั้นแบบดีใจที่แบบมากับพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบเรามาตรงนี้ด้วยกันได้อ่ะเพราะว่าอิงฟ้าก็พูดเหมือนกันว่าแบบว่ามันอยากให้เห็นสักครั้งในด้วยตาเนื้อตอนหอไอเฟลตอนกลางคืนถูกไหมคุณพูดในไลฟ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมเห็นคลิปอยู่แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงขอแต่งงานกันที่นี่ใช่เพราะว่ามันโรแมนติกมากแต่พอมันเป็นกลางคืนตอนเราไปล่องเรือไงโอ้โหมันสวยมากหนูก็สักครั้งหนึ่งนะคะใครที่แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศต้องไปเห็นหอไอเฟลที่มันเป็นสีทองตอนกลางคืนต้องกระพริบด้วยมันสวยมากแล้วบรรยากาศมันโรแมนติกจริงอันนี้เล่าหรืออวดอยู่เล่าให้ทุกคนอยากได้ไปที่ได้ไปเล่าได้อวดด้วยจริงโรแมนติกแล้วก็เราก็จะไปเห็นคลิปแล้วก็จะเห็นคลิปแบบที่คนขอแต่งงานกันเซอร์ไพรส์กันบนเรือมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วมันไม่แปลกใจอ่ะมันโรแมนติกจริงควรไปขอให้ได้ไปอีกนะครับใช่ถูกค่ะคุณฟ้าเลือกรูปไปมาครับอันนี้ที่บราซิลเม็กซิโกอันนี้น่าจะเป็นที่เม็กซิโกค่ะแล้วจะแคปชั่นก็คือความรักจากทั่วโลกคู่แรกในบราซิลเม็กซิโกคู่แรกก็คือตัวเป็น GL คู่แรกคนไทย GL คู่แรกที่เดินทางไปที่นั่นหรือว่าถ้าเป็นในปีนี้นะพาร์ทนี้น่าจะเป็นที่สุดแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันไกลมากนั่นดีการเดินทางมัน
เหนื่อยจังเลย คือ30 กว่าชั่วโมงอะที่เราแบบอยู่บนเครื่องเดินทางเบรกรอขึ้นเครื่องแบบหนูถึงได้แบบเฮ้ยแฟนไปนึกถึงว่าแฟนคลับคนบราซิลเม็กซิโกที่มาหาเราที่ประเทศไทย นับครั้งไม่ถ้วนที่เขามา ไม่เคยรู้เลยว่ากว่าเขาจะมามันเหนื่อยขนาดนี้ แล้วใช้เงินเยอะด้วยแต่ละทีหนึ่งที่จะมาที่ประเทศไทย วันนี้เราถึงได้รับรู้ถึงพลังความรักที่เขามีให้เราอะว่าแบบเฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าเอาแค่เรื่องเดินทางคือเหนื่อยมากยังไม่ต้องนับเรื่องอื่นนะนับแค่เวลาเดินทางนะใช่แล้วก็พอไปถึงทริปแฟนมีต2 ที่เลยเนี่ยเรารู้สึกว่าคนมาหาเราเยอะตอนแรกก็ยังแอบเกรงอยู่ว่ายังพูดกับทีมผู้จัดว่าบัตรขายได้ไหมนะใช่ไหมจะมีคนมาไหมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วเราอ่ะเป็นไทป์ของฝั่งลาตินหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงคือคนเยอะแล้วก็การเชียร์อัพการซัพพอร์ตของแฟนคลับที่นู่นอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆแล้วก็เลยชอบภาพนี้ที่มันอ้าปากเหวอพร้อมกันมันแบบมันน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันภูมิใจโมเมนต์ของชาร์ลอตที่เป็นรูปความทรงจำพิเศษร่วมกันมันไม่ได้รูปคู่อ่ะแต่มันเป็นรูปเดี่ยวของพี่ฟ้าที่หนูถ่ายเองที่สมุยอะค่ะตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือต่อให้จะผ่านไปกี่ปีแบบหนูก็ดีใจที่เขาจะมีรอยยิ้มกลับมาให้เสมอทุกรูปถ่ายที่ถ่ายอะไรเงี้ยทริปที่สมุยมันอาจจะไม่ใช่ในปี 2025 แต่ว่ามันยังเป็นรูปภาพที่เห็นแล้วรู้สึกแบบทัชใจทุกครั้งทุกปีที่เห็นนะคะเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปสมุยด้วยกันบ่อยคงไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยคงไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายด้วยกันบ่อยอย่างที่บอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็คือแบบธรรมดามากๆเลยขอถ่ายรูปหน่อยแชะจึ้งแล้วมันกลายเป็นทริปที่ทั้ง2 คนก็ไม่ลืมเลยมันต้องมีเรื่องที่ไม่ลืมสิครับมีแต่ว่ามันไม่เล่าค่ะ ต่อให้จะผ่านไป10 ปี20 ปีพวกคุณก็ไม่มีทางรับรู้เหตุการณ์ในวันนั้นเพราะจะมีแค่คุณอิงฟ้าคนเดียวที่รู้แต่ก็ถ้ารูปนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่ครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วหนูได้เป็นเจ้าของรอยยิ้มอันนี้เฉยๆค่ะชอบเขียนข้อความว่าอะไรนะครับต่อให้ผ่านไปกี่ปีฉันดีใจที่ได้รับรอยยิ้มนี้รูปที่อิงฟ้าถ่ายชาร์ลอตและรูปที่อิงฟ้าชอบที่สุดคือรูปอะไรครับนิสัยเสียมันคือทริปเดียวกันนิสัยเสียทริปเดียวกันพวกคุณเหมือนเป็นแบบอะไรป่ะสื่อจิตวิญญาณอ่ะใช่ก็หลายคนบอกว่ามันแบบได้แดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนิสัยเสียเอารูปมันอื่นไม่มีแล้วหรือยังไงเอาที่มันคอนติเนียมาเฉยเลยอ่ะมีแต่ว่าโชว์ไม่ได้เนาะโชว์ไม่ได้ซีเครตตลอดไปรูปนี้เขียนว่าซีเครตตลอดไปแล้วเป็นรูปอีกฝ่ายที่คุณชอบมากที่สุดจริงๆมันก็มีหลายรูปที่เราแบบแอบถ่ายไว้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ทั่วไปที่เราก็เห็นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รูปนี้คิดว่าไม่มีใครได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเราอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นทริปเดียวกันกับที่น้องเขาเล่าเมื่อกี้นี้ที่สมุยก็คือทริปนั้นวันแรกเลยเราก็แบบดื่มกันหน่อยเก็บดื่มเขาเรียกอะไรนะดื่มด่ำบรรยากาศที่พอมันวันแรกยังดื่มด่ำบรรยากาศดื่มด่ำค่ะเราจะรอวันที่2วันแรกเนี่ยค่ะคือพีคเลยมันพีคตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็มีดื่มมีอะไรก็เล่นเกมกันแล้วก็รู้ว่ามันสนุกนะมันตอนแรกก็ยังคิดกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยเรามามันจะสนุกกันป้าเรามากันแค่3 คนอะไรประมาณ3-4 คนประมาณนี้ค่ะจะสนุกไหมนะแต่พอมันเริ่มเนี่ยมันก็สนุกเล่นเกมอะไรกันไปแล้วก็น้องกับเราก็ได้ดื่มด้วยอะไรเงี้ยพอดื่มไปเราก็ได้เห็นมุมที่เขาแบบอันนี้ก็เป็นรูปที่เหมือนไม่รู้ว่าร้อนหรือจะไม่ใช่ร้อนหรือจะอาเจียนจำได้อันนี้จำได้ตอนนั้นยังจำได้อยู่นะจำได้อยู่หนูก็ดื่มเยอะค่อนข้างเยอะมากๆด้วยความที่เราก็ปล่อยเนาะเราก็ฟรีก็มันลื่นคออ่ะดื่มง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้เมื่อกี้ดื่มเยอะคงลงได้แต่พอลื่นคอคงต้องตัดคำแล้วพอดื่มเยอะเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอาการหิวน้ำซึ่งหนูก็เข้าใจเวลาคนหิวน้ำส่วนมากคว้าน้ำอะไรได้ก็หยิบมาดื่มครับผมหนูก็เลยคว้าถังน้ำแข็งที่มันมีน้ำอยู่มันก็มาดื่มแล้วเขาก็ถ่ายพอดีจังหวะที่หนูกำลังยกถังดื่มเงี้ยเขาก็ถ่ายเอาไว้ข้างในมันร้อนไงมันต้องหาความเย็นเข้าไปในร่างกายหน่อยใช่ก็แค่ดื่มน้ำเฉยๆค่ะแต่มันดูเหมือนหนูแบบเอาหัวมุดลงไปในถังอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรผมพูดให้ว่าคนดูอยู่ฮะก็คือนี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตมันก็สอนเราให้เราทำอะไรแต่พอดีถูกไหมฮะได้ไหมพอได้ไหมยิงฟ้าพอได้แต่ว่า
ภาพนี้มันคือจุดเริ่มต้นของ ของซีรีส์นี้เหรอ ของซีเครตไงที่เราเล่าไม่ได้ อ๋อ ว่าหลังจากนั้นมันแบบเป็นยังไง จุดเริ่มต้นยังเบอร์นี้แล้วนะเนี่ย ใช่แต่ว่าในทริปนี้ก็คือในการดื่มคือเรามีคนดูแลอยู่ ครับ แล้วก็ ผม ดูแลกันอย่าง อย่างดี ดีมันก็เลยทำให้เหมือนแบบปล่อยโฟลว์กันเต็มที่ เรามาดูความเปรียบเทียบกันดีกว่า ระหว่างรูปที่พี่ฟ้าเลือกให้หนูกับรูปที่หนูเลือกให้พี่ฟ้า ให้เดาวก่อนดีกว่าอิงฟ้าว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปประมาณไหน ป อะ ระมาณไหนประมาณ น่าจะดีค่ะ หนูเลือกรูปนี้ หนูบอกว่า อย่าให้แก้มนิ่มๆหายไปนะ จะแกล้งจนกว่าพี่จะขำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย รูปนี้ถ่ายบนรถ บนรถใช่ ระหว่างไปทำงานไหมครับ น่าจะใช่ค่ะน่าจะไปทำงาน แล้วก็เหมือนแบบเขาก็นั่งหันข้างนี่แหละ แล้วสิ่งที่เราเห็นคือเขาเป็นคนมีแก้มเยอะ วันไหนกินโซเดียมก็จะบวมอะไรของเขาไปแล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบบางทีขอโทษนะบางทีก็แบบไปจิ้มอย่างเงี้ยแล้วพอไปจิ้มแล้วแก้มมันขึ้น เราเป็นคนไม่มีแก้มค่ะเราเลยไม่รู้ว่ามันแบบมันนิ่มยังไงมันเป็นยังไงหนูเลยชอบแบบชอบหมั่นเคี้ยวชอบหอมชอบอะไรแบบแก้มเขาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นหนูก็เลยแค่แบบอะไรลองนิ่งๆซิหนูก็จิ้มปุ๊บแล้วหนูก็ถ่ายแล้วมันเป็นเหมือนแบบชินจังอ่ะมันเป็นแก้มก้อนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมชอบรูปนี้ที่สุดอ่ะ รู้สึกว่ามันน่ารักดีมันแบบเหมือนแกล้งเด็กอ่ะ เหมือนเขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปแกล้งเขาใช่ใครจะมากล้าจิ้มแก้มเขาล่ะคะถ้าไม่ใช่หนู นี่ เป็น เห ไง มือนขิง ขิงทำไมอ่ะ อ้าวก็ไม่มีใครทำได้มีแค่คนเดียว โอ้ขิงอ่ะ ไม่ปกติแบบเวลาอยู่กับน้องๆในเมสแกนเขาจะกลัวหนูไง อ๋อ ใช่เขาจะไม่ค่อยกลัวเขาจะไม่ ทุก ค่อย วันนี้ก็ยังกลัวเหรอ ก็กลัวนะเขาก็ไม่ค่อยแบบจับตัวหนูสักเท่าไหร่ อ๋อเหรอ ไม่ค่อยชอบตีอะไรเขาแต่หนูคือแบบได้ทันที นี่ แต่ว่าก็ถ้าเจ็บก็ขอโทษอะไรเงี้ยมือไวเป็นคนมือไว เจ็บโอ้ตีขนาดเจ็บเลยเหรอ มือหนักคน มื มื อ อ ห ห นั นั ก ก มือหนักมือไวอะไรเงี้ยบางทีแซวก็เอ้ยบ้าตีอย่างงี้ก็อุ๊ยเจ็บอะไรเงี้ย แต่ลูกเขาน่ารักไหมถ้าเปรียบเทียบกันนี่เนี่ยเป็นไง ก็น่ารักคนละมุม แต่หนูยังชอบรูปหนูมากกว่า นี่แต่โจทย์ของรูปนี้คือว่ารูปที่แทนความหมายของการไม่เคยปล่อยมือกันเลยของอิงฟ้าและชาร์ลอต ฝาก่อนแน่ตาดาว แคปชั่นคือ English never die ความหมายนิยามของคำว่าไม่ปล่อยมือคือบางทีเรารู้สึกว่าพอเราอยู่ด้วยกันมันคือผู้หญิงกับผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันแล้วทำงานด้วยกันแล้วมันก็จะมีเรื่องของการทะเลาะกันบ้าง เข้าใจผิดบ้างหรือมันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ายอมกันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันมีเป็นเรื่องปกติ แล้วก็แต่หนูรู้สึกว่าไอ้พวกมวลอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนได้ เราก็ไม่ได้รู้สึกแบบเนี้ยกับน้องทั่วไปหรือทุกคนมันก็จะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าบางทีมนุษย์เรามันมีความรู้สึกดีได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเป็นอะไรกัน แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่เราให้นิยามอันเนี้ยว่ามันแบบมันเป็นอิงลอดความสัมพันธ์แบบอิงลอดที่มันต่อให้วันหนึ่งต้องแยกกัน หรือว่าจะต้องปล่อยมือกันจริงๆจากการทำงานจากการใช้ชีวิตที่จะต้องแยกกันไปเติบโตอะไรเงี้ยความรู้สึกเนี้ยมันไม่มีวันตายหายไปไหนมันก็ยังคงอยู่แล้วก็คงจะเฝ้ามองดูการเติบโตของกันและกันที่เรารู้สึกว่าโอเคภาพนี้อย่างน้อยก็เป็นความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเราเคยแบบได้ร่วมงานกันได้มีคอนเสิร์ตได้มีแฟนมีตก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นความทรงจำที่ดีของเราใน อิ ช่ ง วง หลอดเดวดายด้วยนะ อย่างเท่อะ ใช่ ในวันนั้นก็เป็นคำที่แฟนคลับเขาก็จะชอบนิยามกันว่ามันตายแล้วฟื้นค่ะ นกฟินิกซ์อะไม่มันตายอะไรเงี้ย ตายแล้วฟื้นอ่ะ งั้นของอิงหลอดรูปต่อไปของชาร์ลอตเป็นรูปอะไรครับ น่าจะแรกๆเลยมั้งคะเนี่ยแรกๆเลย ไม่ปล่อยมือ 2022 จนถึง 2025 แล้วก็มีบวก หอมมาก แล้วก็เขียนว่าภาวนาให้เราคิดถึงกันเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ามันต้องมีการเติบโตการแยกย้ายอะไรอยู่แล้วแหละ แต่แค่ในความคิดคือภาวนาว่าแบบไม่ลืมกันคิดถึงกันยังไงก็คงไม่ลืมอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่าจะกี่ปีแต่สุดท้ายยังไงอิงลอดมันก็ยังคงเป็นอิงลอดที่เป็นแบบความรู้สึกแบบนี้ค่ะมันก็บอกไม่ถูกแต่หนูคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความรู้สึกแบบเดียวกันที่เรารักเขานะเราอยากดูแลแต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องครอบครองเป็นสถานะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกที่
พิเศษกว่าคนอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ธรรมดาจนเกินไปอะไรเงี้ยหนูเลยมองแบบนั้นมากกว่า มันทำให้ผมคิดถึงในแฟนมิตที่มีบนเวทีไหนปารีสหรือเปล่าก็ไม่รู้อะที่พิธีกรถามคำถามไม่น่ารักมากว่าคุณจะไม่ชอบเวลาอิงฟ้าทำอะไรบ้างมันก็จะเป็นความรู้สึกจริงๆก็มันเคยเกิดขึ้นกับหัวใจจริงๆอะเนาะว่าเราไม่ชอบให้เขาไม่คุยกับเราไม่ชอบให้เมินไม่ชอบไปดูผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคือ ร้อยคอยแล้วผมจำได้คุณพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าไม่ชอบเวลาที่แบบพี่ฟ้าไม่ฟังเวลาไม่พูดเวลาไม่แสดงความรักใช่เวลาเราไม่ได้เล่นกันไม่ได้รักกันเรารู้สึกเหมือนถูกห่างเหินเหมือนถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเองบางทีก็ไม่ได้เข้าไปคือมันก็หลายอย่างเนาะเป็นผู้หญิงด้วยกันแต่พอบอกว่ามองผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ยมันมีจุดประกายหนึ่งขึ้นมาตรงที่ว่าเขาชอบอยู่แล้วมองผู้หญิงเซ็กซี่หุ่นดีนู่นนี่นั่นแบบหน้าคม อันนี้คือเล่าให้ฟังไม่ได้ว่าเล่าให้ฟังเราเคยพูดแล้วค่ะเคยพูดได้ฟังแล้วเคยบอกไปแล้วอะไรเงี้ยแบบชอบคนหน้าคมชอบแบบเจ้าเนื้อเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะถูกต้องทุกคนสวยงามในแบบตัวเองแต่ที่หนูติดเลยคือตัวหนูเองก็หุ่นดีก็หน้าคมก็นู่นนั่นแต่บอกหนูเหมือนแรงโก้ แล้วคนอื่นคนอื่นเขาก็บางคนหน้าแบบตอบกว่าหนูหรืออะไรตาโตกว่าหนูไปบอกหนูเหมือนแรงโก้หนูน้อยอย่าขึ้นภาพแรงโก้อย่าไม่เห็นเหมือนเลยไม่คือมันมีที่มาคือเราไม่อยากให้เขาผอมไปเพราะเราสึกว่าเวลาเขาโครงหน้าเขาพอมันผอมแบบมันจะดูแบบคืออยากให้มีแก้มอยากให้มีน้ำมีนวลหน่อยคือหนูรู้สึกว่าพอเวลาแบบเห็นเขาผอมมันดูเหมือนคนแบบสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพยายามพูดแบบเป็นการเตือนในว่าเหมือนแรงโก้แล้วนะคือหน้ามันจะตามันจะถลนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนแบบตาโตแล้วก็มีโครงหน้าเขามันคือมันเหมือนไงซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทำมากเลยคือพยายามซึ่งที่พูดมาทั้งหมดผู้หญิงที่พี่ฟ้าดูแต่ละครั้งขึ้นฟีดมันก็เป็นเหมือนหนูเหมือนกันกรามชัดตาโตจมูกคมผิวอะไรเงี้ยเขาไม่ยิ้มมีเนยยะนะผู้หญิงแต่ละคนที่พี่ฟ้าดูขึ้นฟีดจบแล้วจบเลยไม่หนูเป็นคนชอบความเซ็กซี่อยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรตัวเราเองเราก็ชอบเห็นตัวเองเซ็กซี่แล้วก็ชอบเห็นผู้หญิงเซ็กซี่ว่าเรามองเป็นศิลปะไงเวลาแบบอิงฟ้าและชาร์ลอตอยากเดียวไมเซลอยากบอกตัวเองมากที่สุดและอยากบอกอีกคนมากที่สุดคืออะไรครับเอาบอกฝั่งตรงข้ามก่อนดีกว่าหนูรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่เราทั้งคู่โตขึ้นมากๆแล้วก็อย่างที่บอกคือเห็นการพัฒนาของกันและกันมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่อยากให้เป็นข้อคิดของเขาคืออยากให้เช่นเดียวกันกับที่เรารู้สึกคืออาจจะจริงใจกับตัวเองให้มากขึ้นแล้วอิงฟ้าเวลาบอกเขาสิครับไม่ต้องบอกผมจริงใจกับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของการสูญเสียเพราะบางคนจะกลัวการมาอยู่ตรงจุดเนี้ยที่เป็นคู่ยูริแฟนคลับมันมีหลากหลายประเภทมากๆบางคนก็จะต้องสูญเสียการเป็นตัวเองไปเพื่อที่จะต้องคีปแฟนคลับหรือคีปผลประโยชน์เอาไว้ซึ่งโอเคแน่นอนว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรามันอาจจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามอะไรเงี้ยถ้าหลังจากนี้เส้นทางที่จะเดินก็แค่อยากให้เขาแบบเป็นตัวเองแล้วก็จริงใจกับตัวเองไม่ต้องกลัวเรื่องของการสูญเสียเพราะเชื่อว่าคนที่รักเขาก็จะรักที่เขาเป็นเขาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเรามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ก็อยู่ตรงนี้เสมอต่อให้วันนึงแบบจะต้องแยกย้ายไปเติบโตแต่คิดว่าไม่อยากให้ไปคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นคิดว่าสิ่งที่เราเลือกมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็อยากให้จริงใจกับตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆค่ะแล้วอยากบอกอะไรตัวเองครับเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนนะหนูค่อยนึกแล้วกันเนาะ ให้พูดกับเขาก่อนก็หนูก็อยากจะเอาตรงอยากจะขอบคุณที่แบบสอนหนูหลายๆอย่างทั้งเมื่อก่อนแล้วก็ตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นหลายๆอย่างที่มันแบบก็มันดีขึ้นเราก็รับรู้ด้วยตัวเราสองคนเองอะไรเงี้ยต่อให้มันจะอยู่ในแบบสถานะไหนอะไรหนูก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจในจุดนี้แล้วสิ่งที่อยากให้โฟกัสก็คือแบบอยากให้พี่ฟ้ามีความสุขในทุกวันแล้วก็ทำสิ่งอะไรมาก็อยากจะมอบให้ตัวเองอยากให้คนอื่นเยอะรักตัวเองให้มากๆแล้วก็จะคอยเฝ้ามองพี่ฟ้าแบบตลอดไปไม่ว่าจะเป็นในเชิงศิลปินในเชิงนักแสดงแบบไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยหนูก็จะอยู่ตรงนี้แหละหนูก็จะอยู่กับพี่ฟ้าไปเรื่อยๆในฐานะน้องสาวคนหนึ่งครับครับผม
และเดียร์ไมเซลล่ะอยากจะเดียร์ไมเซลยังไงครับ หนูขอให้ชาร์ลอตต์ออสตินมีสติมีสมาธิแล้วก็คิดเยอะๆไตร่ตรองเยอะๆมองคนให้เป็นสู้กับทุกปัญหาได้แบบไม่เจ็บปวดค่ะอยากให้โฟกัสตัวเองเยอะๆเพราะว่าในหัวก็คือชอบไปคิดถึงเรื่องอื่นๆเยอะมากเกินไปจนบางทีมันแบบต้องมานั่งหาคำตอบให้ตัวเองว่าสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยความสุขคืออะไรอยากทำอะไรอยากให้อิงฟ้าเดินไปข้างหน้ายังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่31อ่ะคือมันเก่งมากๆแล้วก็สตรองมากๆแล้วก็เติบโตมาอย่างแบบอย่างดีแล้วก็ขอให้ตัวเองเก็บประสบการณ์ทั้งหมด30 ปีไปใช้ใน31ต่อด้วย ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจออะไรก็ได้ก็อยากให้รักตัวเองค่ะ แล้วไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ได้บอกไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้อ่อนแอบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเอาตรงภายนอกเขาทุกคนจะมองเขาเก่งอิงฟ้าทำได้ทุกอย่างเลย10 ทีมีปีหนคนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูรู้ว่า10 ทีมีปีหนเขาคือว่าเราก็ไปเบรกเขากำลังซึ้งเลย10 ปี 10 ปีมีหน10 ปีมีสักคนนึงอย่างอิงฟ้าล่ำได้ร้องได้แสดงได้ทุกอย่างทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือแบบเรารู้ว่ามันบางทีเขาฮึดที่จะต้องทำให้มันได้เพราะว่าอาจจะแบกความคาดหวังนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงบอกว่าอ่อนแอในใจแบบบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะมุมอ่อนแอที่เขาจะอ่อนแอได้จริงๆอ่ะคือแค่ที่บ้านเขาอย่างเดียวก็ไม่อยากให้เขาเก็บแบบตรงนี้เอาไว้หนักๆอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายคนที่รู้เยอะที่สุดคือเกี๊ยวอ่ะ ใช่ไหมตอนนี้ไม่น่าใช่แล้วค่ะเกี๊ยวอยู่กับแม่นมละอ่อนแอบ้างก็ได้ยิ้มเยอะๆแบบแก้มขีดบ่อยๆถูกไหมครับขอบคุณอิงฟ้าฉลอดมากๆครับยินดีค่ะคุณคือหนึ่งในแขกรับเชิญคู่คนโปรดของผมมากๆแล้วก็พี่เป็นหนึ่งในพิธีกรที่น่ากลัวมากๆของพวกเราอีก1 คนทำไมอ่ะเป็นคำถามเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคือไม่ใช่ว่าเทปนี้ไม่เห็นน้ำตาไม่ได้ว่าไม่นี่นะแต่ซึ้งแต่กดไว้อยู่อย่าเนาะอย่านะเดี๋ยวมีไปไลฟ์ต่อไงแล้วเดี๋ยวหน้าเลอะไงก็หย่อน้อยอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าคุยด้วยแล้วรู้สึกแบบมันไปได้เรื่อยๆค่ะสบายใจดีอะไรเงี้ยขอบคุณเช่นกันครับแล้วก็หวังว่าจะเจออิงลอตหรืออิงฟ้าชาร์ลอตในปีต่อไปอีก